สถานการณ์น้ำท่วมที่อำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีช่วงนี้เชิญกลับที่สถานีค่ะขอบคุณครับค่ะก็สถานการณ์ล่าสุดที่จังหวัดเพชรบุรีนะคะยังอยู่ที่เพชรบุรีค่ะสถานการณ์น้ำท่วมที่จังหวัดนี้วันนี้ยังต้องติดตามค่ะเพราะว่ามีการระบายน้ำเพิ่มขึ้นท้ายเขื่อนเพชรกว่า300ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะรวมไปถึงค่ะปริมาณน้ำขณะนี้จะทำให้ในตัวเมืองเพชรบุรีเนี่ยมีน้ำเพิ่มขึ้นเราจะไปสอบถามค่ะกับผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีคุณไพฑูรย์เก่งการช่างค่ะถึงภาพรวมสถานการณ์น้ำและการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมตัวเมืองเพชรบุรีของกรมชลประทานด้วยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีครับท่านผอครับผมสวัสดีครับผมค่ะล่าสุดเองนะคะปริมาณน้ำที่เหนือเขื่อนเพชรยังมีอีกมากน้อยแค่ไหนคะปริมาณน้ำเนี่ยลดลงนะครับต้องขออนุญาตนิดนึงครับว่าน้ำเนี่ยเมื่อวาน350ลูกบาศก์เมตรแต่วันที่ปล่อยผ่านท้ายเขื่อนเพชรนะครับผมครับวันนี้ปล่อยที่280ลูกบาศก์เมตร280ครับผมลดลงแล้วนะครับทีนี้การจัดครับท่านผอครับการบริหารจัดการน้ำหลังจากนี้ตอนที่เราปล่อยน้ำน้อยลงแล้วเนี่ยจะเป็นอย่างไรต่อไปครับครับเรียนนี่คือว่าในเรื่องของการปล่อยน้ำจากท้ายเขื่อนเพชรไปจนถึงเขตอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีเนี่ยใช้ระยะเวลาเดินทางประมาณ20ชั่วโมงครับผมครับหลังจากที่เราปล่อยน้ำออกจากเขื่อนเพชรเมื่อวานที่350เนี่ยวันนี้น้ำที่เป็นก้อนใหญ่ที่สุดที่จะผ่านเมืองเพชรเนี่ยก็ถึงตัวอำเภอเมืองเพชรแล้วนะครับซึ่งทำให้เกิดน้ำท่วมขังในหลายจุดของจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมแล้วในส่วนของเรากรมชลประทานเองนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ท่านพลเอกชัดชัยสาริกัญญานะครับก็มีความเป็นห่วงใยพี่น้องชาวเพชรบุรีได้ส่งเครื่องผลักดันน้ำนะครับมาประมาณเกือบ30กว่าเครื่องแล้วก็ทางเครื่องสูบน้ำมาในพื้นที่นะครับแล้วก็เครื่องจักรกลหนักที่จะเข้ามาแก้ไขปัญหาในการน้ำท่วมของจังหวัดเพชรบุรีนะครับผมค่ะสำหรับสถานการณ์ล่าสุดตอนนี้สำหรับการจัดการน้ำอย่างที่บอกไปว่ามีอุปกรณ์ต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำเครื่องจักรกลนะคะตอนนี้มีอำเภอไหนที่ถือว่าเป็นพื้นที่วิกฤตมากที่สุดคะท่านคะอำเภอถ้าถามว่าอำเภอที่ได้รับผลกระทบก็คือเมืองเพชรบุรีนะครับผมแล้วก็อำเภอบ้านแหลมนะครับผมบ้านแหลมซึ่งเป็นอำเภอที่อยู่ปลายน้ำและเป็นพื้นที่ลุ่มต่ำนะครับผมก็ประสบปัญหาน้ำท่วมขังในพื้นที่นะครับในเมืองเนี่ยนะครับความปัญหาน้ำท่วมเนี่ยหนักกว่าเมื่อปีพ.ศ. 2559นะครับเนื่องจากว่าปริมาณน้ำที่มาครั้งนี้มากกว่าเมื่อปีพ.ศ. 2559เนี่ยประมาณ120ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะครับผมค่ะถือว่าวิกฤตกว่า2559แต่ในเรื่องของระบบบริหารจัดการปีนี้เรามีระบบการบริหารยังไงบ้างคะครับเราทำได้ดีขึ้นนะครับเรารู้ข้อมูลว่ามีฝนตกหนักในพื้นที่ตรงที่เหนือเขื่อนเพชรนะครับเราก็ทำการแจ้งเตือนไปที่จังหวัดเพชรบุรีแล้วก็ทางสื่อต่างๆนะครับให้ประชาชนนะครับเตรียมในเรื่องกับพร้อมรับสถานการณ์ทางจังหวัดทางป้องกันภัยทางส่วนราชการต่างๆทั้งทหารพลเรือนนะครับก็ทางองค์กรปกครองถิ่นก็ได้ช่วยกันในเรื่องของการทำกระสอบทรายในการป้องกันในการยกของขึ้นที่สูงหรือแม้กระทั่งการที่จะดูแลผู้ป่วยติดเตียงหรืออะไรต่างๆนะครับก็ดำเนินการแก้ไขในพื้นที่แล้วก็มีการประเมินสถานการณ์และก็ประชุมร่วมกันเพื่อแก้ไขปัญหาทุกวันนะครับผมท่านผอครับหลังจากนี้เนี่ยการปล่อยน้ำจากเขื่อนก็จะเริ่มลดลงแล้วใช่ไหมครับเริ่มลดลงตั้งแต่วันนี้ครับผมนะครับแล้วก็จะลงไปเรื่อยๆถูกไหมครับถูกต้องครับผมแล้วหลังจากนี้นะครับคาดว่าถ้าเกิดว่าแผนการบริหารจัดการน้ำเป็นแบบนี้นะครับก็จะลงเรื่อยๆเนี่ยสถานการณ์คาดว่าจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติเนี่ยจะใช้เวลาเมื่อไหร่ครับครับเรียนนะครับว่าก็จะเป็นพื้นที่ไปนะครับสำหรับอำเภอบ้านลาดนะครับก็เพราะว่าน้ำท่วมขังที่มันล้นจากแม่น้ำเพชรบุรีเนี่ยก็จะประมาณสัก2 ถึง 3 วันในส่วนของบ้านลาดนะครับผมแต่น้ำก็จะไปท่วมขังในพื้นที่สวนนะครับสำหรับในตัวอำเภอเมืองเนี่ยต้องน่าจะใช้เวลาประมาณสัก5 ถึง 7 วันในการที่จะให้น้ำในเมืองเนี่ยเข้าสู่ภาวะปกติสำหรับอำเภอบ้านแหลมที่อยู่ตอนปลายที่สุดทะเลเนี่ยนะครับก็ตรงนี้น่าจะประมาณเกือบ2 สัปดาห์ที่จะน้ำออกในพื้นที่นี้ให้ได้มากที่สุดนะครับผมเพราะเนื่องจากว่าเป็นอำเภอที่ติดชายทะเลมีอิทธิพลของน้ำทะเลหนุนด้วยครับผมค่ะล่าสุดมีการรายงานออกมานะคะว่าน้ำเนี่ยเข้าสู่ถนนเพชรเกษมนะคะแล้วก็ถนนทั้ง2 ฝั่งเลยใช้การไม่ได้ตอนนี้สถานการณ์เป็นไงบ้างไม่ได้ครับก็ยังไปได้ครับเนี่ยผมก็อยู่บนถนนที่กำลังสัญจรอยู่เนี่ยครับผมอยากจะให้ตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนนะครับในการเดินทางนะครับเรายังตรงทางล่องเราก็มาได้ครับขาขึ้นได้ครับแต่ว่าเพียงแต่ว่าอาจจะเลี่ยงการจราจรเฉพาะบางจุดครับผมนะครับซึ่งทางฝ่ายตำรวจภูธรจังหวัดเพ
เพชรบุรีเนี่ยก็ได้ดำเนินการแก้ไขปัญหาแล้วก็อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนที่ใช้รถในการสัญจรถนนเพชรเกษมอยู่แล้วครับผมซึ่งการจราจรที่ติดขัดบนถนนเพชรเกษมเนี่ยอันนี้ก็น่าจะเกี่ยวเนื่องมาจากพื้นที่ที่น้ำท่วมแล้วก็มาเบี่ยงการจราจรมาบีบกันในเส้นเดียวกันถูกไหมครับก็คือเนื่องจากเป็นจุดตัดของแม่น้ำเพชรบุรีและคลองต่างๆแล้วตอนนี้จุดตัดจุดพวกนี้นะครับก็ทำให้น้ำขึ้นมาแล้วก็ท่วมบริเวณถนนนะครับผมแต่ก็ไม่ได้สูงมากรถสามารถที่จะไปสามารถวิ่งผ่านได้ครับผมค่ะก็คือรถเล็กรถใหญ่สามารถวิ่งสัญจรได้ค่ะค่ะท่านไพฑูรย์คะค่ะอยากให้สรุปภาพรวมอย่างนี้ค่ะขณะนี้เนี่ยมีเส้นทางไหนยังไงบ้างที่ใช้การไม่ได้แล้วมีการปิดถนนไปแล้วหรือว่าเส้นการไหนที่สามารถใช้การได้ปกติผมเองเป็นเจ้าที่ชลประทานนะครับก็ไม่ทราบในเรื่องของการเส้นทางอะไรต่างๆอันต้องถามทางตำรวจจราจรที่จัดดูแลนะครับผมแต่ท่านผอ.ครับเรามั่นใจนะครับว่าในระยะเวลาหลังจากนี้ถ้าสมมติฐานที่ไม่มีฝนตกมาเพิ่มเนี่ยจังหวัดเพชรบุรีจะกลับเข้าสู่ภาวะปกติภายใน1สัปดาห์หรือว่า7วันใช่ไหมครับครับถูกต้องครับผมถูกต้องครับผมครับวันนี้ก็ขอบคุณท่านผอ.ก่อนนะครับขอตรวจสอบเท่านี้ก่อนนะครับท่านผอ.ครับครับสวัสดีครับผมขอบพระคุณมากนะครับค่ะท่านก็ได้พูดถึงภาพรวมสถานการณ์น้ำนะคะท่านไพฑูรย์เก่งการช่างค่ะก็ถือว่าเป็นผู้อำนวยการโครงการส่งน้ำและบำรุงรักษาเพชรบุรีได้ออกมาบอกถึงภาพรวมแล้วว่ามีการลดการปล่อยน้ำลงไปแล้วนะคะจากเมื่อคืนเนี่ยที่ปล่อย350ลูกบาศก์เมตรนะคะต่อวินาทีตอนนี้ปล่อย280ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีนะคะส่วนในเรื่องของการระบายน้ำมีอุปกรณ์เครื่องมือพร้อมนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องจักรกลต่างๆเครื่องผลักดันน้ำเครื่องสูบน้ำแล้วก็เครื่องจักรกลด้วยนะคาดว่าในหลายๆพื้นที่เองน้ำก็จะรอการระบายแล้วก็คลี่คลายสถานการณ์โดยเร็วที่สุดด้วยก็การตอนนี้นะครับน้ำที่ปล่อยจากเขื่อนเนี่ยจะลดลงแล้วแล้วก็อาจจะหยุดปล่อยด้วยซ้ำนะครับก็7วันนะครับคุณผู้ชมครับอำเภอเมือง 5-7 วันแต่ว่าพื้นที่อื่นนี่ก็จะลดหลั่นกันไปบ้านราช 2-3 วันอำเภอเมืองนี่น่าจะช้าที่สุดเพราะว่าอยู่ด้านท้ายที่สุดนะครับก็ต้องเอาใจช่วยคนที่จังหวัดเพชรบุรีนะครับ